สวัสดียามเช้าครับผมดูบรรยากาศทะเลหมอกสวยมากครับหลังฝนตกตอนเช้าพี่น้องดูความสดชื่นความชุ่มฉ่ำเป็นธรรมชาติต้นหมากรากไม้เขียวขจีนะครับผมสวยมากครับล่องเทือกเขาหุบเขามีทะเลหมอกลอยเห็นยอดเขาอยู่บนทะเลหมอกต่ำกว่าเขาสวยงามมากครับผม